เพราะอะไรทำไมผมถึงเลือก Glock 19X สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับในคลิปวิดีโอทำไมถึงควรจะเลือก Glock นะครับมีท่านหนึ่งถามว่าทำไมผมถึงเลือก Glock 19X เพราะอะไรก่อนอื่นนะครับผมจะมาเล่าประวัตินะครับทำไมถึงมี Glock 19X นะครับและ Glock 19X แตกต่างกับ Glock 19 ธรรมดายังไงนะครับกำเนิด Glock 19X นะครับมาจากทางกองทัพของสหรัฐนะครับได้ทำการปลดประจำการนะครับปืน Beretta 92 นะครับทำให้กองทัพต้องหาปืนใหม่นะครับมาเพื่อเข้าประจำการแทนปืนรุ่นเก่านะครับGlockก็เลยออกแบบอาวุธปืนมาเพื่อจะบรรจุเข้าไปในมิลิเตอรี่นะครับแต่สุดท้ายครับดันแพ้ซิก320นะครับGlockได้ผลิตปืนออกมาแล้วก็เลยต้องนำอาวุธปืนที่ผลิตนั้นนำเซฟออกนะครับแล้วเอาออกมาขายให้พลเรือนนะครับประชาชนทั่วไปรูปแบบของ Glock 19X นะครับจะเป็นการ cross over นะครับระหว่าง Glock 19 กับ Glock 17 นะครับคือตัวสไลด์นะครับจะเป็น Glock 19 ตัวเฟรมจะเป็น Glock 17 นะครับสิ่งที่ต่างจาก Glock ทั่วไปนะครับอย่างแรกคือสีครับอย่างที่2คือแลนยาร์ดลูปนะครับมีมาให้เลยครับอย่างที่3คือมันจะมีติ่งตรงนี้นะครับเป็น extended grip นะครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับสำหรับ extended grip นะครับพอเริ่มจับไปเรื่อยๆนะครับเข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงออกแบบมาแบบนี้เพื่อบรรจุในกองทัพเพราะว่าแง่งตัวนี้ครับเวลาจับกริปมือด้านที่ไม่ถนัดนะครับเราจะจับกริป forward grip มาแล้วนิ้วก้อยครับมันจะเลยไปแตะตรงนี้พอดีครับทำให้เราคุมรีคอยล์ของปืนดีขึ้นนะครับนี่แหละครับปืนที่ผลิตมาสำหรับ military โดยเฉพาะนะครับควรจะเป็นแบบนี้นะครับมีรูไว้ห้อยสายคล้องกันปืนตกหายด้วยนะครับลองมาฟังครับ4ปัจจัยที่ผมเลือก Glock 19X นะครับประเด็นแรกคือผมเลือกเพราะความเป็น Glock ครับเหตุผลผมก็กล่าวไปในคลิปนั้นแล้วนะครับ Glock ดียังไงนะครับถ้ายังไม่ได้รับชมนะครับก็ลองเข้าไปกดรับชมก่อนนะครับคลิปนี้จะได้ไม่ยาวและก็ไม่อธิบายซ้ำนะครับข้อ2คือเพราะมันทำมาเพื่อ military นะครับอย่างที่ผมบอกครับมีแลนยาร์ดลูปมี extended grip นะครับและด้วยความเป็น tactical นะครับปืนสำหรับสาย tactical นะครับคุณจะได้เห็นหลายๆกระบอกนะครับสไลด์จะเป็น compact แล้วเฟรมจะเป็น full size นะครับนี่แหละครับความเป็น military ของปืนกระบอกนี้ครับข้อต่อมาครับข้อ3เพราะว่าสีครับผมเป็นคนชอบสี FDE สีแทนสีที่ออกสีทรายนะครับนอกจากผมชอบสีแล้วนะครับพอเอาไปในสนามยิงปืนนะครับคนก็จะค่อนข้างสนใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ปืนจะเป็นสีดำใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เป็นสีทรายทั้งกระบอกคนก็มักจะเข้ามาถามว่าเอาปืนไปทำสีหรือเปล่าเป็นปืนบีบีกันหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับมันดูน่าสนใจนะครับมากกว่าปืนสีดำธรรมดานะครับต่อมาครับนอกจากเรื่องสีนะครับข้อที่สำคัญมากนะครับความลิมิเต็ดนะครับปืนกระบอกนี้ค่อนข้างจะลิมิเต็ดเลยนะครับพอผมได้ฟังข่าวว่าGlockทำปืนเพื่อไปแข่งใน military นะครับไม่ชนะนะครับGlockจะเอาปืนมาขายผมตั้งใจรอเลยครับมันต้องเป็นปืนที่ลิมิเต็ดแน่นอนนะครับผมเดาว่านะครับปืน Glock 19X นะครับจะผลิตไปแค่ช่วงหนึ่งนะครับจะไม่เป็นปืนหลักในสายพันธุ์ของ Glock นะครับดังนั้นไปถึงช่วงหนึ่ง Glock 19X อาจจะไม่มีขายแล้วนะครับพอมันไม่มีขายครับคนมีความต้องการมากครับของมีน้อยครับเวลาขายมือสองนะครับถ้าจำเป็นจริงๆนะครับเวลาขายมือสองราคามันจะสูงขึ้นแต่บอกเลยครับว่าผมขายยากครับเพราะว่ามันลิมิเต็ดครับผมไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ครับนี่แหละครับเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือก Glock 19X นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ช่อง TSTR Tactical เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสนใจสินค้าสำหรับอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้อาวุธปืนนะครับเช่น Tactical Grip นะครับ
ใครที่ไม่ชอบลายกริปของปืน Glock Gen 5 นะครับ เช่นผมนะครับ เวลาจับแล้วมันสากมือครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ description แล้วก็ top comment นะครับ ลิงก์แรกก็จะเป็นเพจขายของของผมนะครับ ก็เข้าไปดูสินค้ากันได้ครับ ลิงก์ที่2ก็จะเป็นกลุ่มสำหรับคนรักปืนนะครับ ต้องการหาความรู้เรื่องอาวุธปืนนะครับ ต้องการสอบถามผู้รู้นะครับ ก็เข้าไปที่กลุ่มแล้วโพสต์สอบถามกันได้ครับ เพราะว่าบางสิ่งผมก็ไม่มีความรู้มากพอนะครับ ก็ให้คนที่มีความรู้มากกว่าผมไปตอบในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็เพจที่3คือแฟนเพจของผมนะครับขอเข้าไปกดไลค์กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่นี้ครับสวัสดีครับ